ทุกคนไปเจอบทความนี้มาน่าสนใจมากเขาจั่วหัวบทความว่า What happens if young people never buy homes ก็คือจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคนรุ่นใหม่ไม่คิดจะซื้อบ้านทุกคนเป็นบทความของ Samantha Power จากเว็บไซต์ wise.com นะโดยเขาได้ทำการเชิญผู้เชี่ยวชาญชาวแคนาดา2ท่านที่มีความเกี่ยวข้องกับประเด็นนี้เนี่ยเป็นศาสตราจารย์ในมหาวิทยาลัยเกี่ยวกับด้านนโยบายและก็การเงินเนี่ยมาออกความเห็นเกี่ยวกับการหยุดซื้อบ้านของชาว Gen Y ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจโลกเลยก็ว่าได้เดี๋ยววันนี้มันจะมาแปลบทความแล้วก็เล่าให้ฟังกันแต่บอกก่อนนะว่าคำตอบของเขาและการสัมภาษณ์ของเขาเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับตลาดอสังหาในทั้งฝั่งตะวันตกนิดนึงแต่วันนี้เราก็มาฟังเอาไว้เป็นแบบว่าฟังเพลินๆได้ทุกคนเดี๋ยวว่ากันแต่ว่าก่อนจะไปดูฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะก่อนอื่นทุกคนก่อนจะเข้าเนื้อหาเนี่ยเป็นขออนุญาตให้เครดิตกับผู้เชี่ยวชาญทั้ง2ท่านก่อนเลยนะอันนี้ขออภัยด้วยถ้าเกิดว่าอ่านชื่อไม่ถูกเพราะว่าชื่อเนี่ยค่อนข้างยากมากเดียวทุกคนคนแรกคือคุณพอลเคอร์ชอลนะครับศาสตราจารย์ด้านนโยบายจาก UBC School of Population นะและคนที่2ครับคุณมอร์เช่มิลาฟสกี้ศาสตราจารย์ด้านการเงินของ School of Business ใน York University ครับทุกคนซึ่งทั้ง2ท่านนี้นะครับได้มาทำการให้ข้อมูลแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับคุณ Samantha Power ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเข้าเนื้อหาในคำถามทั้งหมดกันเลยครับข้อแรกทุกคนคำถามคือถ้าคน Gen Y ไม่ซื้อบ้านนักลงทุนในสังหาริมทรัพย์เนี่ยจะได้รับผลกระทบหรือไม่นะครับคนแรกเนี่ยคุณพอเขาตอบเอาไว้ว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์แบบโดมิโนของผู้ที่ต้องการซื้อกับผู้ที่ต้องการขายครับทุกคนหากผู้คนไม่มีความต้องการซื้อเนี่ยภาคการค้าปลีกตลาดบ้านแล้วก็สังหาริมทรัพย์เนี่ยก็จะชะลอตัวลงเรื่องธรรมดาอยู่แล้วและก็จะส่งผลกระทบต่อราคาขายของบ้านด้วยฉะนั้นเนี่ยก็คือคำตอบของเขาเนี่ยสรุปง่ายคือมีผลกระทบเป็นโดมิโนแน่นอนกับนักลงทุนด้วยนั่นแหละครับส่วนคุณมอร์เช่เนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยตลาดบ้านเนี่ยมันคงไม่ได้ล่มสลายไปแบบที่หลายคนกังวลหรอกนะคนอยากได้บ้านเนี่ยยังคงมีอยู่เสมอทั่วโลกนั่นแหละนะครับแล้วก็ยังก็ตามเนี่ยที่อยู่อาศัยอย่างบ้านหรือสังหารอื่นเนี่ยก็ยังเป็นปัจจัย4ที่เป็นความต้องการพื้นฐานของทุกคนอยู่แต่วิธีการที่จะทำให้นักลงทุนได้รับผลกระทบน้อยสุดเขาบอกว่าจะต้องปรับแนวคิดใหม่ครับทุกคนให้ที่อยู่อาศัยเนี่ยเป็นเหมือนกับทรัพยากรธรรมชาติที่ต้องจัดสรรให้ดีว่าใครควรจะได้รับมันไปหรือว่าใครควรจะเข้าถึงอสังหาริมทรัพย์ประเภทไหนนะครับหลักการง่ายๆคือนักลงทุนนะครับที่เงินถึงหรือว่าเสนอราคาดีสุดเนี่ยก็ควรจะได้มันไปก็จะเป็นการทำให้บ้านเนี่ยยังคงสามารถลงทุนได้อยู่แล้วก็ไม่กระทบมากนั่นเองคำถามต่อไปครับทุกคนเขาถามว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคนจะซื้อบ้านเพราะต้องการความมั่นคงในชีวิตและคุณภาพชีวิตที่ดีใช่ไหมครับแต่เมื่อความคิดเปลี่ยนไปเนี่ยมันจะกระทบกับอะไรบ้างคุณมอร์เช่นะครับเขาขึ้นต้นประโยคในคำตอบมาเลยว่า we suddenly lost the stickiness of our labor force นะครับคือเราจะสูญเสียแรงงานเนาะยังไงเขาบอกว่าในแคนาดาเนี่ยมันสำคัญมากเลยนะครับเพราะว่าในแต่ละเมืองเนี่ยเขาจะมีเหมือนกับว่าเป็นแหล่งงานที่ต้องการตลาดแรงงานที่แตกต่างกันเนาะฉะนั้นเนี่ยหากคนไม่คิดจะซื้อบ้านเนี่ยมันจะทำให้แรงงานในพื้นที่นั้นเนี่ยหายไปนะครับทุกคนถ้าคนรุ่นใหม่เนี่ยมองว่าราคาบ้านแพงเกินไปแล้วก็ความมั่นคงในชีวิตหรือคุณภาพชีวิตที่ดีของการอยู่บ้านเนี่ยไม่น่าสนใจเขาก็จะย้ายออกไปครับอยู่ในพื้นที่ที่มีคอนโดหรือไปเช่าบ้านอยู่ที่อื่นหรือไปอยู่การอยู่อาศัยรูปแบบอื่นนะครับทำให้เมืองที่หมู่บ้านเยอะเนี่ยขาดคนอยู่และก็ขาดแรงงานด้วยส่วนทางคุณพอครับทุกคนเขาพูดถึงในประเด็นที่ว่าหากคุณไม่ซื้อบ้านเนี่ยแปลว่าคุณอาจจะต้องซื้อคอนโดหรือว่าเช่าอพาร์ตเมนต์หรือเช่าบ้านอยู่ในเมืองใหญ่ๆนะครับแปลว่าคุณจะเสียโอกาสเข้าถึงระบบชุมชนที่ปลอดภัยและพื้นที่ส่วนกลางที่มีการจัดการอย่างเป็นระบบการอยู่เมืองใหญ่นะครับไม่ตอบโจทย์สำหรับการใช้ชีวิตอยู่กันเป็นครอบครัวนะครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ยหากคน Gen Y ส่วนใหญ่ไม่ซื้อบ้านและเช่าอยู่เนี่ยระบบดูแลเด็กต้องได้รับการปรับปรุงนะครับเพราะเขามองไปถึงว่าหากเราเช่าเนี่ยและวันใดวันหนึ่งเจ้าของนะครับหาคนเช่าที่สามารถจ่ายแพงกว่าเราได้เนี่ยแปลว่าเราจะไม่ได้ต่อสัญญาแล้วก็ต้องมีการโยกย้ายบ้านไปเรื่อยๆนะครับฉะนั้นเนี่ยเด็กๆเนี่ยก็จะต้องย้ายโรงเรียนด้วยเขาไม่อยากให้สิ่งนี้เนี่ยเกิดขึ้นคือระบบดูแลเด็กเนี่ยจะต้องพร้อมนะครับที่จะทำให้เด็กเนี่ยสามารถที่จะโยกย้ายไปได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยคำถามต่อไปครับทุกคนเป็นคำถามสุดท้ายและเขาถามว่าบ้านเนี่ยไม่ได้เป็นเพียงแค่ที่อยู่อาศัยนะแต่ว่าเป็นการลงทุนเพื่อการเกษียณของทั้งคนรุ่นใหม่แล้วก็รุ่นเก่าด้วยเราจะปรับตัวกันอย่างไรถ้าเกิดไม่มีใครลงทุนในบ้านแล้วอันนี้เป็นขอบอกก่อนทุกคนว่าเท่าที่ดูเนี่ยคำตอบของทั้งคุณพอลแล้วก็ศาสตราจารย์อีกท่านนึงเนี่ยเขาก็ตอบค่อนข้างที่จะเป็นมาตรการที่อยู่ทางฝั่งของตะวันตกหน่อยนะทุกคนก็อันนี้อาจจะไม่ได้เหมือนกับที่ไทยเรา 100% นะแต่ก็ฟังไว้เป็นแบบ
เป็นความรู้เป็นฟังเพลินๆได้ทุกคนคุณพอลเนี่ยเขาบอกว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยมีแผนซื้อบ้านเพื่อเป็นความมั่นคงยามเกษียณใช่ไหมแล้วก็ในแคนาดาเองเนี่ยก็มีการให้เงินอุดหนุนที่อยู่อาศัยเพื่อให้ประชาชนได้เป็นเจ้าของบ้านด้วยสมมุติว่าถ้าคุณได้กำไรจากการขายบ้านซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยหลังหลักของคุณเนี่ยคุณจะไม่ต้องจ่ายภาษีเลยเท่ากับว่าคุณจะประหยัดเงินในกระแสเงินสดซึ่งสามารถเอาไปใช้จ่ายเป็นเงินดาวได้เมื่อคุณซื้อบ้านหลังใหม่แต่ถ้าเกิดว่าคน Gen Y ไม่คิดจะซื้อบ้านเนี่ยและก็เช่าอยู่ไปเรื่อยๆเนี่ยคุณจะไม่ได้รับประโยชน์แบบนี้จากการเช่าเลยเพราะไม่มีการเว้นภาษีใดๆจากการโยกย้ายการเช่าที่อยู่อาศัยทุกคนเราจะต้องคิดจากพื้นฐานก่อนเลยว่าเราสนับสนุนกลุ่มผู้เช่าอายุน้อยหรือกลุ่มคน Gen Y นี้อย่างไรคือจะมาออฟเฟอร์กลุ่มคนที่จะไม่ซื้อบ้านนี้อย่างไรแล้วก็ต้องดูด้วยว่าแผนการเกษียณของคน Gen Y กลุ่มนี้เนี่ยเขาจะมั่งคั่งพอให้สามารถใช้ชีวิตอยู่หรือเปล่าคือมันหมายรวมไปถึงแผนโครงสร้างว่าถ้าคน Gen Y เนี่ยไม่ซื้อบ้านเนี่ยเขาอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายแบบนี้เขาจะไม่มีทรัพย์สินเขาจะไม่สามารถมีความมั่งคั่งพอที่จะเกษียณและอยู่ตัวเองได้มันจะเป็นเหมือนกับว่ากลายเป็นภาระที่รัฐบาลจะต้องแบกรับด้วยฉะนั้นเขาต้องวางแผนกันทุกคนว่ารัฐบาลเนี่ยจะมีการออฟเฟอร์ข้อเสนออะไรให้กับผู้ที่ไม่ต้องการจะซื้อบ้านแบบนี้ในอนาคตหรือเปล่าส่วนคุณมอร์เช่ทุกคนคนนี้นี่เขาคิดคล้ายๆไปเลยนะว่าช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยคนส่วนใหญ่มักคิดว่าคนแบบเขาเนี่ยคนแบบคุณมอร์เช่เนี่ยจะซื้อหุ้นดีสักตัวในพอร์ตเพื่อลงทุนเกษียณอายุเนาะแต่พอนานเข้าเนี่ยก็คิดได้ว่าเฮ้ยการลงทุนแบบซื้อหุ้นในพอร์ตเนี่ยหรือว่าการลงทุนแบบเดียวอย่างนี้เนี่ยมันอันตรายนะเราควรจะมีหลายๆพอร์ตการลงทุนเพื่อป้องกันความเสี่ยงซึ่งสามารถนำแนวคิดนี้เนี่ยมาใช้กับการลงทุนอสังหาได้ด้วยนะย้อนไปเมื่อ20 กว่าปีที่แล้วนะครับทุกคนส่วนใหญ่คิดว่าการลงทุนบ้านหลังเดียวก็พอแต่นั่นคือบ้านหลังเดียวในเมืองเดียวหรือใหญ่กว่านั้นคือประเทศเดียวเลยด้วยซ้ำนะครับซึ่งแม้ว่าอสังหาจะเป็นการลงทุนที่ดีแต่มันก็จะเสี่ยงเกินไปมันจะดีกว่าหากซื้อเป็นกองทุนหรือแบ่ง 50-50 ลงทุนก็คือคำตอบของคุณมอร์เช่เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ได้บอกตรงๆแหละว่ามันจะส่งผลกระทบอะไรไหมถ้าเกิดไม่มีใครลงทุนแต่เหมือนเป็นการมาให้แนวทางมาทำความเข้าใจกันใหม่ว่าเฮ้ยการลงทุนบ้านเนี่ยมันยังมีช่องทางอยู่นะแถมมันยังไม่อันตรายเท่ากับการลงทุนรูปแบบอื่นด้วยมาลงทุนบ้านกันเถอะอะไรประมาณนี้นะครับเหมือนกับแบบตอบแบบกลางๆให้แนวทางอะไรมากกว่าสรุปกันหน่อยทุกคนทำไมเบนถึงเลือกเอาบทความนี้เนี่ยมาแปลแล้วก็มาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้คือจากที่เบนไปงานแถลงข่าวงานแถลงผลการประกอบการของ developer ต่างๆที่ผ่านมาตลอดทั้ง 2-3 ปีนี้เนี่ยทุก developer เนี่ยเอางี้ดีกว่าหลายๆ developer เจ้าใหญ่ๆเห็นพ้องต้องกันเลยว่าเทรนด์การซื้ออสังหาของคนเราเนี่ยมันเปลี่ยนไปและมันก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นด้วยว่าคนเนี่ยจะไม่ค่อยซื้ออสังหาที่เป็นบ้านและคนเนี่ยจะหันมาเช่าอยู่หรือว่ามาเช่าคอนโดหรือมาซื้อคอนโดของเราเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงประมาณนี้ก็เลยมาแปลให้ทุกคนได้ฟังกันและใน3คำถามนี้เนี่ยอันไหนที่สามารถเอามาใช้กับประเทศของเราได้บ้างอันแรกเลยคือเบนรู้สึกชอบมาตรการของทางแคนาดาเขาที่เขาบอกว่าเขามีการคิดเผื่อด้วยว่าถ้าในอนาคตเนี่ยคน Gen Y เกิดหยุดซื้อบ้านขึ้นมาแล้วทุกคนเช่าอยู่กันหมดเนี่ยคนที่เช่าอยู่เหล่านี้เนี่ยเขาจะมีอสังหาหรือว่ามีพอร์ตความมั่งคั่งเพียงพอไหมที่จะเกษียณอายุตัวเองแล้วรัฐบาลเขาจะออฟเฟอร์อะไรได้บ้างให้กับคนที่อยากจะเช่าเหล่านี้อันนี้เป็นรู้สึกว่ามันค่อนข้างดีมันเป็นการปรับตัวให้ทันกับเทรนด์การซื้ออสังหาทุกคนเพราะไม่ใช่ทุกคนเนี่ยจะส่งต่ออสังหาอยากจะซื้อบ้านที่เป็นแบบเป็นหลักเป็นแหล่งและทุกคนอยากเช่าอยู่อันเนี้ยเป็นรู้สึกว่าดีเราก็จะทำมาตรการแบบนี้เพื่อรองรับกับกลุ่มผู้เช่าที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ต้องการซื้อบ้านบ้างเหมือนกันและอีกข้อทุกคนที่ไม่เห็นด้วยกับคุณมอร์เช่มากเลยก็คือว่าตลาดบ้านเนี่ยถึงแม้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปคนไม่คิดจะซื้อบ้านคนหันไปอยู่คอนโดหันไปเช่ากันแต่มันคงไม่มีวันล่มสลายหรอกเพราะว่าบ้านเนี่ยมันคือปัจจัย4ทุกคนแล้วก็คนที่อยากได้บ้านเนี่ยมันยังคงมีอยู่เสมอไอ้รู้สึกว่าอันเนี้ยมันก็สามารถที่จะเอามาปรับใช้กับเมืองไทยของเราได้เหมือนกันนะครับทุกคนแล้วก็อันนี้เนี่ยมันก็เป็นเครื่องยืนยันได้เลยว่าถ้าเกิดคุณอยากจะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เป็นที่ดินเป็นบ้านเนี่ยมันก็ยังมี value ในตัวมันเองอยู่นะถึงแม้ว่ามันจะเปลี่ยนไปแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าให้เป็นตอบเพิ่มเติมจากเขาอีกนึงคือเป็นเรื่องของทำเลมากกว่าที่เขาบอกว่าคุณลงทุนในบ้านในเมืองนี้หลังเดียวในเมืองนี้เมืองเดียวเป็นรู้สึกว่าการกระจายการลงทุนไปในแต่ละทำเลเนี่ยมันไม่คล้ายการลงทุนบ้านหรือว่าคอนโดเหมือนกันก็คือว่าเลือกทำเลที่ใช่เนี่ยยังไงดีมาเนี่ยมันก็มีอยู่แล้วนะอันนี้ไปเห็นด้วยว่ายังไงตลาดบ้านคงไม่ล่มสลายบ้านเป็นปัจจัย4ที่ทุกคนต้องหาอยู่เหมือนกันนะทุกคนก็วันนี้เป็นแปลมาให้ประมาณนี้เขามี3คำถามแต่ว่าเดี๋ยวเป็นจะแนบลิงก์นะครับเว็บต้นฉบับของ
ของบทความนี้เอาไว้ให้นะครับใน description ด้านล่างเนาะเผื่อใครอยากจะไปอ่านตัวที่เป็นภาษาอังกฤษอยากจะไปคลิกดูนู่นดูนี่เพิ่มเติมในเว็บไซต์นะครับของSamantha Power ใน voice.com เนี่ยก็สามารถทำได้ใน description ด้านล่างเลยนะครับทุกคนก็วันนี้ทอล์คของเรานะครับก็จะต้องขอลาไปก่อนเนื้อหามีเพียงเท่านี้ถ้าเกิดว่าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับคลิปหน้าเป็นจะมาทอล์คกันเรื่องอะไรฝากตามเรื่องนี้ไปก่อนสวัสดีครับ